แบบว่าลืมอย่างนี้ก็ได้ค่ะตามตัวเลขเลย120ครับทำช้าครับก็ตามตัวเลขเลยใช่เอาที่ถนัดนะคะอันนี้ว่า100อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วก็จะพอเราดำน้ำเสร็จเราก็จะบอกโอเคเซฟตี้สต็อปนะเซฟตี้สต็อปเราก็คืออยู่ที่5-3แล้วก็คนละ1หยอดไม่มีไม้แม่มันขึ้นอยู่กับกระแสน้ำนี่นะเพราะว่าเขาเป็นเอามาลงก่อนเดี๋ยวเขียนอะไรตั้งขึ้นมาบานสะพานแต่ถ้าน้ำเบาๆฉลามวาฬมาฉลามวาฬตัวเล็กระวังนะครับมันจะเข้าไปใกล้หินนะครับอย่าลงนะพี่ถอยหลังไปก่อนนี่ใกล้ๆกันเลยลงจะแทกหินนะต้องรั่วบ้างอ้าวดีๆแป๊บรั่วแม่ครูดูหากั้นมันกันแป๊บมันไม่สนิทนะน่ะมันดังฟู่อ่ะแป๊บทำให้เราต้องเช็คของตัวเองเปลี่ยนอันใหม่เถอะแป๊บสวยจับสายจับสายมากเลยเราแช่ก่อนนะคะได้ เ
เ
เ
ได้เนาะเมื่อกี้โอเคมากเลย สามารถทรงตัวแล้วก็หายใจเคลียร์หูขึ้นลงดีมากเลยนะครับเป็นทริปที่3ของน้องอุ้มนะครับได้3ได้3ทุกทีโอเคไหมโอเคทำนิ้วโอเคดูนะครับมันจะลูกติดครูผมก็ดำน้ำเล่นกันว้าวตรงนี้นะครับเกาะห้องครับผมจุดดำน้ำใหม่ของกระบี่